เขาในฐานะแฟนเก่าที่ใจบ่ได้ถึงจะเลิกกันแล้วแต่ยังรักเธอทุกลมหายใจยังคงเห็นเธอมีใครบ่ได้เจ้าสิมีผู้ใดเข้ามาแทนให้ลมหายใจของอายสิ้นไปซะก่อนเห็นน้องกอดเขาแบบนี้อายคงสิ้นใจแน่นอนให้เดินก้มหน้าอายก่อนค่อยนอนกอดเขาให้เรามันแค่แฟนเก่าก็รู้ว่าเราไม่ควรได้ดื่มควรทำใจว่าลืมเธอไว้ไม่ได้ก็เลิกกันไปนานแล้วสมควรปล่อยเขาไปมีคนใหม่ให้เราก็คงทำได้แค่สั่งใจให้ลืมเธอทำใจบ่ได้หรอกเลยเอาแค่กับเธอหน่อยคิดเป็นล้านที่ลืมเธอไม่ได้ก็รู้อยู่ว่าเลิกกันแล้วบ่มีแววว่าจะลืมได้นี่คือสันดานผู้สาวรักได้แต่ลืมไม่ลงในฐานะแฟนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห่วงเธอเอาไว้ไม่เลิกกันไปต้องก็หัวใจที่เคยลืมได้ในตอนนี้ก็คนเหมือน